ส่วนเรื่องของวัคซีนที่มาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็รอตรวจสอบประมาณ3วันแล้วก็ถ้าเป็นไปตามคาดก็คือว่าจะเริ่มฉีดให้กับนายกรัฐมนตรีในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ในแง่ของนักวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจก็มองว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเรื่องนี้คุณชาวเก่งชนประธานกรรมการของบริษัทศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยมองว่าการมีวัคซีนนั้นเป็นสัญญาณของจุดเริ่มต้นที่ดีต่อภาคเศรษฐกิจไทยนะครับโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวในจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญซึ่งมีโอกาสที่จะได้รับการฉีดวัคซีนก่อนเพื่อช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวและถ้าหากว่าได้รับวัคซีนครอบคลุมตามแผนของกระทรวงสาธารณสุขก็มีโอกาสครับที่เศรษฐกิจไทยนั้นจะกลับมาฟื้นตัวแต่ว่าต้องเป็นในปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ